หลังจากคบหาดูใจกันมานานถึง 12 ปี ก่อนที่จะเปิดตัวว่ามีหวานใจเป็นแดนเซอร์สุดหล่อที่มีชื่อว่าโตชิก็หวานไม่มีพักกันเลยนะคะ มันเสิร์ฟโมเมนต์ชวนเขินผ่านโซเชียลให้ FC ตามกรี๊ดกันอยู่ตลอดสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวคนสวยกระแตอาสยามล่าสุดกระแตก็ถูกแฟนหนุ่มที่คบหาดูใจกันมานานคุกเข่าขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะท่ามกลางเพื่อนๆที่มาร่วมเป็นสักขีพยานว้าวเรียกว่าตอนนี้กระแตขึ้นแท่นเป็นเจ้าสาวป้ายแดงคนต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทางบันเทิงเดลี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งกระแตและโตชิด้วยนะคะสวยหล่อเหมาะสมกันสุดๆไปเลยค่ะ